Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high and I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, see me flying, never drop down. Drop down, smoking high and I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down. สวัสดีครับผมแดนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Team Tango นะครับโอเควันนี้จะเป็นรีวิวของสิ่งนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือ Red Dot ของผมชื่อว่า Holosun 403C หรือว่า 403C นะครับผมอย่างแรกเลยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคเริ่มรีวิวเลยอย่างแรกเลยนะครับปืนอันนี้เคลียร์แล้วนะครับผมแมกกาซีนอันนี้ไม่มีลูกนะครับผมโอเคไม่มีลูกนะครับผมที่ปลอดภัยนะครับโอเคปืนนี้เคลียร์แล้วครับRed Dot คืออะไรอย่างแรกเลยนะครับ Red Dot คืออะไร Red Dot คือสิ่งที่เราสามารถติดบนปืนต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวหรือว่าปืนอะไรก็ได้นะครับผมที่จะทำให้เราสามารถเล็งได้ง่ายขึ้นไม่ได้ยิงให้ดีขึ้นนะครับผมเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล็งอย่างเช่น Iron Sight เนี่ยใช่ไหมครับผมจะมีศูนย์หลังปืนอยู่นี่นะครับกล็อกผมอยู่นี่นะครับผมโอเคเวลาเราจะเล็งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีศูนย์หลังแล้วก็ศูนย์หน้าที่เราจะต้องยิงใช่ไหมครับผมแล้วก็อีกอย่างที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือเราจะมีศัตรูที่เราจะต้องยิงด้วยใช่ไหมครับมันก็จะเป็น3อย่างแล้วที่เราต้องเล็งหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า3เพลนนะครับผมการที่เราจะใช้ Red Dot เนี่ยข้อดีก็คือว่าง่ายๆเลยครับเราเล็งไปที่จุดสีแดงเราเล็งไปใส่ศัตรูแล้วหรือว่าเป้าที่เราจะยิงเราสามารถยิงได้เลยทำให้การยิงง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับถ้าใครมีอย่างเช่น pistol to carbine conversion แบบ Roni หรือว่ามี submachine gun หรือว่ามี AR-15 อะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำให้มาใช้ Red Dot นะครับแต่วันนี้เราจะรีวิว 403C นะครับผมเป็น Red Dot ของบริษัท Holosun นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคุณสมบัติข้อดีและข้อเสียของ Holosun 403C อันนี้นะครับ Red Dot อันนี้เรามาเริ่มที่หน้าตาของRed Dot อันนี้ก่อนนะครับผมหน้าตา Red Dot อันนี้นะครับที่ผมถือว่าเป็นข้อดีอันนึงเลยก็คือว่าหน้าตาของมันคล้ายๆกับ Aimpoint T1 นะครับผมทำไมถึงเป็นข้อดีล่ะครับเพราะว่าเวลา Red Dot อันนี้หน้าตาเหมือน Aimpoint T1 แล้วเนี่ยทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเสริมเมาส์ต่างๆนะครับผมที่จะติดกับ Picatinny Rail หรือว่าจะเป็นเมาส์สูงเมาส์ต่ำอะไรก็ได้เราสามารถใช้ของ Aimpoint T1 ได้เลยก็ถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่า Aimpoint T1 ออกมานานแล้วมีเมาส์อะไรต่างๆเยอะไปหมดเลยนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์และข้อดีอันแรกเลยนะครับผมน้ำหนักของ Red Dot อันนี้นะครับอยู่ที่ 1.3 ขีดก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นน้ำหนักที่ใช้ได้เลยถ้าเกิดติดบนปืนแล้วคงไม่น่าจะเพิ่มน้ำหนักอะไรมากนะครับฟีเจอร์ต่อไปที่ผมอยากพูดถึงนะครับก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้แบตเตอรี่นี้ใช้ CR2032 นะครับผมเป็นแบตเตอรี่พวกกล้องพวกนาฬิกานะครับที่จะค่อนข้างหาง่ายมากเลยนะครับผมแล้วก็เวลาใส่ใน Red Dot อันนี้แล้วนะครับผมสามารถที่จะใช้ได้ 50,000 ชั่วโมงนะครับถือว่าเป็นระยะการใช้งานที่นานมากเลยแต่นอกจากนั้นนะครับผมมาพูดถึงแบตเตอรี่แล้วนะครับผม Red Dot อันนี้จะมีโซลาร์เซลล์อยู่ด้วยนะครับผมที่จะทำให้เวลาเราอยู่ในข้างนอกยิงอยู่ข้างนอกนะครับไม่ต้องเปิดใช้แบตเตอรี่ก็ได้หมายความว่า Red Dot อันนี้นะครับผมเราจะสามารถที่จะใช้ได้นานกว่า 50,000 ชั่วโมงอีกนะถือว่าเป็นข้อดีอันหนึ่งเลยนะครับผมโอเควิธีใช้งานตรงนี้ยังไงล่ะครับมันจะมีปุ่มบวกกับปุ่มลบใช่ไหมครับผมปุ่มบวกก็จะเพิ่มแสงแล้วปุ่มลบก็จะลบแสงไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าสมมติว่าเราบวกไปแล้วรู้สึกว่ามันยังสว่างไม่พออย่างเช่นมันเริ่มมืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะกดปุ่มบวกค้างไว้1 2 3 วิตอนนี้มันจะเริ่มใช้แบตเตอรี่แล้วนะครับผมเราก็จะสามารถปรับได้เหมือนเดิมแล้วสมมุติว่าเราพอแล้วเราไม่อยากใช้หรือว่าเราอยากปิดแล้วก็คือกด2นี้พร้อมกัน1 2 3 วิแค่นี้ก็โอเคเราก็สามารถที่จะวางทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม Red Dot อันนี้เกือบจะใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับนอกจากที่เราอยู่ในที่มืดจริงๆเลยนะเราก็อาจจะใช้ Red Dot นี้ไม่ได้เราอาจจะต้องกดปุ่มบวก3 วินะครับผมนอกจากนั้นนะครับผม Red Dot อันนี้ถือว่าเป็น2 MOA หมายความว่าอะไรล่ะครับหมายความว่าจุดแดงๆของจุดนี้นะครับผมเวลาเล็งไปแล้วที่100 เมตรนะครับผมไอ้จุดแดงๆนี้จะเท่ากับ2 นิ้วเวลาอยู่บนสิ่งที่เราเล็งไว้ที่100 เมตรนะครับผมอันนี้ก็คือ2 MOA ก็ถือว่าเป็นดอทที่เล็กมากเลยนะครับเป็นดอทที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ Red Dot อันนี้นะครับผมจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า parallax free parallax free คืออะไร Red Dot ที่ไม่ได้ parallax free หรือว่าแบบของก๊อปจีนหรือว่าอันที่แบบถูกๆหน่อยเนี่ยมันจะไม่ parallax free หมายความว่าถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่มันแบบแปลกๆนะเล็งจากที่ที่มันจุดที่มันไม่ตรงเนี่ย Red Dot มันอาจจะ
ขยับที่จากสายตาที่เรายิงไปแล้วก็เวลายิงไปมันอาจจะยิงไม่ตรงเท่าไหร่นะครับผมแต่อันที่ parallax free ไม่ว่าเราอยู่จุดไหนนะครับมันก็จะเล็งไปที่จุดเดิมไม่ว่าผมจะเอียงนิดนึงเอียงซ้ายเอียงขวายังไงก็ตามที่เล็งออกไปแล้วจุดที่เราเล็งเวลาเราตรงหรือจุดที่เราเอียงนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นจุดเล็งจุดเดียวกันเขาเรียกว่า parallax free ซึ่ง red dot นี้ก็จะเป็น parallax free นะครับ red dot อันนี้นะครับผมเวลาอยู่ในสภาพต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงที่แบบมืดๆหน่อยหรือช่วงที่สว่าง red dot นี้มันก็จะปรับไปตามที่เราต้องการนะครับผมถือว่าเป็นข้อดีอันนึงที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าเวลาผมใช้ red dot อันนี้ผมแทบจะไม่ต้องปรับเลยเวลาออกไปยิงข้างนอกนะครับผมเขาจะจับแสงได้แล้วก็เราก็สามารถที่ยิงได้เลยสมมุติว่าเข้ามาที่ร่มหน่อยนะครับผม red dot อันนี้ก็จะปรับแสงลงมานะครับผมให้สามารถที่จะเหมาะกับที่อยู่อินดอร์ได้โอเคแต่ในเมื่อเราพูดถึงตรงนี้แล้วผมขอบอกข้อเสียนิดนึงนะครับสมมตินะว่าเราอยู่ข้างในและเรายิงไปที่ข้างนอกที่สว่างอันนี้เราอาจจะมีปัญหานิดนึงเราอาจจะต้องปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่าRed Dot อันนี้นึกว่าเราอยู่ในที่ที่มันค่อนข้างมืดหน่อยนะครับผมหรือที่ที่มันไม่สว่างมากแต่ที่เรายิงออกไปข้างนอกอ่ะมันสว่างมันอาจจะทำให้ Red Dot เนี่ยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับผมก็อันนี้ก็อาจจะต้องปรับดูนะครับนี่ก็จะเป็นข้อเสียอันนึงของเกือบจะทุก Red Dot เลยที่ปรับแสงตามที่เราอยู่นะครับ Red Dot อันนี้นะครับมากับเมาส์2แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบอันนี้นะครับที่จะสูงหน่อยอันที่2จะเป็นเมาส์ที่ต่ำนะครับผมทำไมต้องมีเมาส์ต่ำด้วยนะครับผมปืนบางอันนะครับผมอย่างเช่นพวกตระกูล H&K หรือว่าตระกูล AK จุดที่เราเอาไปหน้าไปประทับกับพันท้ายเนี่ยบางทีมันจะต่ำกว่าซึ่ง DOT นะครับถ้าเกิดใช้ riser แบบนี้มันจะสูงเกินไปมันจะกลายเป็นเหมือนเราต้องทำแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราใช้เมาส์ต่ำนะครับผมเราสามารถที่จะเอาหน้าไปประทับได้นะครับถ้าเกิดเราใช้พวกปืนตระกูล H&K หรือว่า AK อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะต้องใช้เมาส์ต่ำนะครับจำไว้ตอนนี้เรามาพูดถึงการที่เราจะมาปรับซีโร่ของอันนี้นะครับผมมันมีบางอย่างที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกันเลยเวลาเราจะปรับศูนย์เนี่ยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับโอเคการที่เราจะปรับศูนย์ของปืนนี้นะครับค่อนข้างง่ายเลยนะครับเราจะถอดฝาออกมานะครับผมเราจะถอดฝาออกมาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตรงฝาเนี่ยมันจะมีจุดที่นูนๆออกมาเราจะเอาจุดที่นูนๆออกมาเนี่ยทับไปบนรูของที่ปรับซีโร่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็หมุนตามที่เราต้องการเลยนะครับก็คือมันจะเขียนว่าอะไรว่าถ้าเกิดเราหมุนซ้ายมันก็จะขึ้นหรือว่าปรับดอทไปทางขวาแค่นี้ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมถ้าใครจัดศูนย์เป็นแล้วนะครับผมน่าจะเป็นเดี๋ยวนะเขาจะใครจัดไม่เป็นเดี๋ยวผมทำวิดีโอสอนวิธีการจัดศูนย์แต่จะบอกเลยว่าวิธีการจัดศูนย์ของอันนี้ง่ายมากเลยนะครับผมอีกอย่างที่ผมชอบมากเลยของดอทนี้นะครับคือว่าเวลาเราดูตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ใช่ไหมหลายอันเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เราต้องถอดออกใส่แบตเตอรี่ใส่ใหม่การที่เราใส่ใหม่หมายความว่าเราต้องมานั่งซีโร่ใหม่อีกรอบนึงครับอันนี้ไม่ต้องนะครับผมสามารถที่จะไขแบตเตอรี่ออกมาเปลี่ยนแบตแล้วก็ใส่แบตใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับซีโร่จะอยู่เหมือนเดิมและผมว่าข้อดีอันสุดท้ายของ Red Dot อันนี้คือว่าถูกมากครับราคาดีมากๆเลยสำหรับคุณภาพที่เราได้นะครับราคาเท่าไหร่ล่ะครับโอเค Red Dot อันนี้อยู่ที่ราคาตามท้องตลาดประเทศไทยน่าจะประมาณ 11,000 ถึง 14,000 นะครับตามที่ร้านที่เราซื้อมาผมซื้อจากฮ่องกงโดยตรงแล้วก็ให้เขาส่งมาก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 มันจะถูกกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับผมลองหาดูแล้วกันแต่ว่าสำหรับคุณภาพอันนี้ถือว่าถูกมากเลยเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดเราไปเทียบกับaim point ต่างๆหรือว่า Trijicon หรือว่า Red Dot อะไรที่แบบแพงๆจากอเมริกานะครับผมบอกได้เลยว่าราคานั้นแพงมากอาจจะอยู่ที่ 20,000 30,000 40,000 บาทแพงมากๆเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นราคาที่ประมาณ10,000ต้นๆถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีเลยไม่รู้ผมได้บอกมาครับแต่ Holosun นะครับเป็นบริษัทของประเทศจีนแม้ว่าจะเป็นประเทศจีนก็ตามนะครับแต่คุณภาพดีมากเลยโอเคผมได้พูดถึงข้อดีและคุณสมบัติของ DOT นี้มาเยอะแล้วนะครับตอนนี้มาคุยถึงข้อเสียกันบ้างผมว่าข้อเสียหลักๆเนี่ยมีอยู่2อย่างแรกเลยนะครับคือว่า Red Dot อันนี้แข็งแรงเท่ากับ Aim Point หรือว่า Trijicon หรือว่า EOTech ไหมผมบอกได้เลยว่าคงไม่แต่ถามว่าคนที่ไปยิงตามสนามแบบแดนหรือว่าคนที่ไปแข่งกีฬาต้องการ Red Dot ที่แข็งแรงขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ต้องก็ได้นะครับผมแต่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่แหละต้องการไหมเป็นไปได้ครับเจ้าหน้าที่ที่อาจจะอยู่ภาคใต้ Red Dot อันนี้อาจจะไม่แข็งแรงพอเกิดอยู่ในเหตุการณ์ IED ระเบิดอะไรก็ตามมันอาจจะพังได้แต่เท่าที่เราเคยเห็นนะครับผมทหารที่อเมริกาที่ไปรบ
ที่อิรักหรืออัฟกานิสถานเนี่ย EOTech เขาหรือว่าอะไรก็ตามเจอ IED เจอระเบิดนะครับผมยังสามารถที่จะรอดได้เลยนะครับผมก็ถามว่ามันแข็งแรงเท่ากับแบรนด์แพงๆที่แพงกว่าประมาณ 4-5 เท่าได้ไหมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมแต่ถือว่าความแข็งแรงพอใช้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเรามองทะลุกระจกของ Red Dot นี้ไปแล้วเนี่ยถามว่า Red Dot อันนี้ใสแจ๋วเท่ากับ Trijicon Aimpoint หรือ EOTech ปะไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการที่จะทำให้แก้วใสได้ขนาดนี้เนี่ยมันแพงมากๆนะครับผมถือว่าเป็นแก้วที่ใสนะใสแต่ไม่ได้ใสเท่ากับRed Dot ที่แพงมากๆเลยจะบอกว่ามันจะมีออกสีฟ้านิดหนึ่งนะครับผมเวลาเรามองทะลุไปแล้วมันจะไม่ได้เป็นแสงที่เราเห็นอยู่ปกติแล้วมันเหมือนกับมันมีฟิลเตอร์ฟ้านิดเดียวเทียบกับ Trijicon ACOG ที่ผมยิงไปนะครับผมอันนั้นมันเป็นคูณ 3.4 แต่แบบโอ้โหมันใสแจ๋วมากเหมือนกับมองกระจกเลยครับผมแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามีแก้วอยู่ข้างหน้าตาเรานะครับผมแต่อันนี้เห็นนะครับว่ามันจะมีสีฟ้าหน่อยสรุปแล้วเลยนะครับผมอันนี้เป็น Red Dot ที่ดีมากโอเคอาจจะไม่ได้เหมาะ 100% สำหรับคนที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมตำรวจผมก็ว่าใช้ได้นะครับผมอาจจะไม่ได้เหมาะกับทหารเท่าไหร่นะครับผมแต่ใช้ได้จริงๆสำหรับพลเรือนปกติที่อยากจะไปยิงปืนที่สนามแข่งกีฬาหรือว่าเอาไปใช้กับปืน BB นะครับได้คิดว่าเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับ Holosun 4034 อันนี้เลยนะครับผมยังก็ตามถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วถ้าคุณได้ลองRed Dot ต่างๆของ Holosun หรือว่า Red Dot อันอื่นหรือว่าอันไหนที่อยากแนะนำนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมทางทีม Tango เรามีเสื้อด้วยนะครับอันนี้ผมใส่เสื้อแขนสั้นอยู่นะครับผมจะมีเสื้อแขนสั้นแขนยาวนะครับที่เหมาะกับการยิงปืนเดินป่าออกกำลังกายหรือว่าใส่ทั่วไปก็ได้และเป็นเสื้อที่ใส่สบายมากเลยนะครับนอกจากนั้นเรามีซองปืนด้วยโอเควันนี้รีวิวของ Holosun 4034 ก็จบลงแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้ากับทีม Tango นะครับผม Slow is smooth is ปุ่นหน้านี่ Peace